สว่างมาก กล้องเนี้ยถ่ายออกมา มันจะว่ามันก็จะสีสวยเหมือนกันนะเนี่ยที่ออฟฟิศเขาใช้อ่ะ ไว้ใช้ทำอะไรทำไม่ได้หรอ ทำเวลาออกอีเวนต์อะไรอย่างเงี้ อ๋ ย อ เห็นเขาถือกล้องอุ้ยกล้องอะไรวะโกโปร ใช่ อันนี้ดิDJI GoPro จะแพงกว่านี้ก่อนที่ถูกกว่า อ๋อมันจะมีเล็กกว่านี้ใช่ไหม ไม่ GoPro ก็อันนี้เป็นยี่ห้อ GoPro คือยี่ห้อ DJI ของฉัน DJI จะถูกกว่า GoPro อ๋อมันก็สะดวกเนาะมันเล็กดีเนาะ You can see it's almost this Number two. Number choose โอเคค่ะ Number two. Number choose จ้ะ thank you Guys, all the way down, please. Keep walking down, please, guys. ใส่ข้างบนได้ไปใส่ข้างบนดีกว่าอุ๊ยกล้องแบบฉ่ำแดดเดิดฉ่ำมาก ไม่เลยค่ะ first time ในแองโกลา first time and last time ในแองโกลาค่ะ เขาใส่กันแล้วเหรอ ใส่ได้เลยอ่ะฮัลโหล มึงกดดิ โอเคโอเลิศโหแค่นี้ก็ละอองแล้วอ่ะ ยุ้ยผมแกอะแค่นี้ก็ละอองแล้วอ่ะ ข้างเหมือนเดิม ใช่ไหม เราต้องเอาวิวที่ดีที่สุด ลื่นนะเนาะ ของอันนี้พลาสติกอะ แต่ถ่ายมันย้อนแสงนะ ใช่ร้อนมันหมุนก่อนใช่ไหม ใช่ ไปเลยนะคะเราสองคน ใช่ค่ะ last time and first time and last time เริ่มเปียกแล้วค่ะ เริ่มเปียกแล้วค่ะ แค่อเมริกาฟอลก็ละอองน้ำมาแล้วค่ะ โอ้โหแค่อเมริกาฟอลก็ละอองน้ำมาแล้วค่ะ ระวังเปียก โอ้โหแค่นี้ครับเป็นอาบน้ำโอ้โห
นี้เรียกว่าบรายฟอลนะคะน้ำตกเจ้าสาวเนี่ยเป็นของน้ำตกเจ้าสาว ลายสอง บรายฟอลโอ้แกดูดิ คนไปดูนั่นโอ้ดูจ้ะ มันซูมแบบซูมสุด เออน้องนางนวล อ๋อเนี่ยเหรอ น้องนางนวลเนี่ย เวลาเจอเย็นๆแล้วมันสดชื่นว่ะ เออ In the horseshoe falls, unique inside of Niagara Falls, is the highest point of the natural beauty located between Rhode Island and Table Rock, is known as the Horseshoe อ๋อ Falls. นั่นของอเมริกาแกใช่ไหม ใช่ President of the horseshoe shaped the Tesla, and the city of Niagara Falls, with all its natural beauty, continues to be a holiday spot for millions of visitors from all over the world each year. Geological studies and the history of Niagara คง Falls ไม่ได้เปียก indicate ข that นาดนั้นหรอก thousands มั้ of ง years ใช่ ปีอะไปที่เห็นรายการเดี๋ยวเขาจะไปหมุนอยู่เห็นไหมน่ะอยากเราออกน้ำอยู่ข้างในนะยังไม่เห็น ตก เหร ชั้ อน ล่างไม่ทันแล้วมั้ง เราออกน้ำอยู่ข้างหน้าน่ะ คนนี่แหละ canals used for irrigation ตรงเนี้ยเปียกแน่ ไม่รอดตรงเนี้ยมึง this day. และลมแรงด้วยเนาะ The wood foam floating on the water is the dissolved limestone and is created naturally all in water. The height of the Canadian Falls. พี่สวยอ่ะ สวยเนาะ สวยมาก so beautiful With the awesome natural beauty and power of Niagara Falls. ดูข้างล่างก็สวยเดี๋ยวดูร้องก็สวยลงข้างล่างไม่ทันแล้ว เราออกน้ำสตรีมแล้วค่ะ ต้องเปียกนี่แหละ โอ้โหเห็นไหมคะสามารถโอ้ยฝนตกคือฝนค่ะคือฝนอยู่ท่ามกลางสายฝนนะคะโอ้โหอยู่ท่ามกลางสายฝนนะคะอยู่ท่ามกลางสายฝนอยู่ท่ามกลางสายฝนนะคะ อยู่ท่ามกลางสายฝนนะคะ เราสองคนเนี่ยอยู่ท่ามกลางสายฝนค่ะ อยู่ท่ามกลางสายฝนค่ะ เราสองคนอยู่ท่ามกลางสายฝนนะคะ ไหนตอนแรกผมไม่เปียก ฝนน่ะมันคือฝนนะมันคือฝนใช่เดี๋ยวมันวนมันคือฝนดีๆนี่เองอะ เปียกข้างล่างโอ้โห กินน้ำไปหลายอึกแล้วค่ะ กินน้ำไปหลายอึกแล้วค่ะอ้าวน้ำฝนอยู่นี่
แล้วแก เปลี่ยนไปเลยของที่ตาเปล่าสวยอ่ะแล้วแว่นออก สวยมาก นะนี่มาอีกรอบนึงเหรอ ใช่ อ๋อนี่อันอีกรอบนึงของไอ้น้ำตก อเมริกาฟอล มีรถจับเล่นเลยอ่ะ ไม่หรอกไหนๆมาแล้ว ถ่ายวิดีโอไปก็ไม่สวย ไปละกลับละ จบคลิปค่ะ เดี๋ยวโก ไอ้นี่ก็เปียกเนี่ย หน่อยนิดหน่อย อ๋อเหรอแก้ม ไม่เหรอ โกชูเฮลิคอปเตอร์ค่ะสาว จ้า มาไหนๆมาแล้ว เพราะถ้ามาอีกก็ไม่มาแล้วทางออกค่ะอ๋อ ตอนที่เราลงมาก็ลงมาทางนี้เพราะว่าจุดเนี้ยค่ะ ที่ว่าเรียกว่าเป็นวิกตอเรียเพลสตรงเนี้ยนะคะ เป็นจุดที่ในอดีตนะคะก็เรียกว่าเป็นจุดที่สำหรับเขาเรียกว่าอะไรอย่างไม้ทำในอดีตก็คือ อันนี้ไม่ใช่ว่าเราขับรถชมวิวนะคะ แต่ว่าเป็นข้อกำหนดนะคะ ของในเมืองรถใหญ่จะขับได้แค่ประมาณไม่เกิน30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ เป็นข้อกำหนดเพราะเนื่องจากว่าเป็นเมืองเล็กนะคะ เป็นมอลทาวน์แล้วก็คนเยอะนะคะบางทีบางท่านก็บอกว่าแหมคนขับรถฉันใจร้อนที่อยากไปเร็วๆนะคะ อันนี้เป็นกฎนะคะ เป็นกฎกติกาเขาเนาะ เราอยากฟัง ผมก็อยากให้ไปถึงเร็วๆเหมือนกันค่ะ จะได้รู้กันไปเลยเนาะ ขึ้นได้หรือไม่ได้ก็รอบทุกรอบอะค่ะพี่ เวลาไปเนี่ยต้องลุ้นทุกรอบเหมือนกัน บางทีนะคะเห็นฟ้าใสดีอย่างเงี้ย แต่ปรากฏว่าไม่ขึ้นนะคะ เพราะว่าด้วยลมค่ะ แล้วลมที่ในกรากับลมที่นี่พี่สังเกตเนี่ยคนละเรื่องเลย ที่นี่ไม่มีลมเลยพี่เห็นไหมเนี่ยหนูถึงบอกนะหนูก็ไม่สามารถจะบอกได้ว่าไอ้ตรงนั้นน่ะลมมันแรงจะขึ้นได้ไหมแล้วพี่ดูดิมาตรงนี้ลมสงัดเลย คือทั้งหมดทั้งมวลค่ะ ขึ้นอยู่กับนะคะ ที่นี่นะบอกเลยนะคะ ถ้าไม่คือไม่นะคะได้ก็คือได้ มันสบายใจได้นะคะ ถ้าในกรณีเขาบอกว่าเซเยสโอเคก็คือโอเค ติดพอดีตายแล้วไม่ได้นี่มือพี่ไม่ได้แล้วมันเคยไปโดนน้ำตกมาไม่ได้ปกติไม่มีทางที่ไม่ทำแบบนี้อันนี้ด้วยแหละมันเกะกะอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มีว่ามันแล้วแต่จังหวะช่องลม ส่วนท่านที่เหลือจะเป็น observer นะคะ ก็คือไปดูกันว่าอ๋อมันเป็นประมาณนี้เพราะมันมีที่เดียวนะคะมีที่เดียวเดี๋ยวที่บอกมันจะได้เขามาเล็กน้อยนะคะไม่ค่ะ ต้องขึ้นจุดขึ้นเนี่ยมันจะเป็นลานกว้างนะคะ แล้วก็ค่อนข้างที่จะเหมาะสมกับการที่จะทำเป็นลานฮอลล์หลังจากนั้นนะเขาถึงจะบิน มันไม่ได้ว่าขึ้นปุ๊บเห็นปั๊บเลยค่ะพี่ก็คือมันต้องบินมาก่อนพี่ก็จะเห็นวิวมาตลอดทางนะคะ แล้วก็ผ่านพอใกล้ๆแถบนั้นก็จะเห็น
ข้อราคามันก็รู้สึกจะแพงกราเซียน่าจะแพงกว่านี้เพราะนั้นขึ้นไปเดินอยู่บนยอดกราเซียไปย่ำหิมะข้างบนอย่างเงี้ยนะโอเคถึงแล้ว เนี่ยค่ะพี่จะเห็นอย่างแรกเขามีที่วัดลมไอ้อย่างเงี้ยคือตัวที่วัดลมตามสนามบินทั่วไปเห็นไหมไอ้ที่มันเป็นใบแดงๆส้มๆขาวๆเนี่ยนะคะโอเคคนไม่เยอะน่าจะเร็วนะคะพี่พี่เข้าห้องน้ำได้นะท่าน observer ก็เข้าได้ค่ะ200ต้องนะคะค่ะสวยก็มีนะ2ท่านแล้ว อันนี้1ท่านลูกโอ้ยยังเด็กอยู่เลยคนอันนี้ควบคุมการบินนี่จ้าท่านละ1จ้ะ Price Certificate ได้อ๋อลืมไปถ้ามีแบ็คแพ็คมีอะไรที่มันเกะกะพยายามไม่เอาขึ้นไปโอเคอันนี้ไม่ได้ทิ้ง